ด่าไม่หายใจเลยลูกพี่เดี๋ยวขอเป่าอย่างนัดทีติดอย่างนัดโอ้โหนี่หล่ออย่างนัดเลยแม่มั่นใจได้ใช่ไหมโอ้ยหายเครียดลงลูกพี่นี่อะไรเจอผู้หญิงอ่ะเจอผู้หญิงกันให้หลีกทางไปสิเป็นไรมันไม่หลีกมันด่าเขามันชุดเลยอ่ะมันด่าเขาว่าไอ้ห่าด้วยนี่จอนมึงเป็นลูกน้องภาษาอะไรคุณครับขอบคุณคุณแม่นะครับอย่านัดทุ่มติดเลยว่าเล่นแล้วแว่นกูมองไม่เห็นเลยเนี่ยคุณครับเสียอารมณ์นี่มึงเป็นลูกน้องกูภาษาอะไรวะฮะเป็นลูกน้องของคุณเจ้ยกฤษณะผู้หญิงคนเดียวกูไม่กลัวมึงเลยนับภาษาอะไรจะไปสู้ใครเขาได้ก็เขาเจอผู้หญิงแล้วเขาหวั่นไหวหวั่นไหวเดี๋ยวมึงดูกูนี่ทำไมต้องดุด้วยสำหรับผู้หญิงเนี่ยนะมีดไม่ต้องใช้หรอกไม่ต้องใช้เหรอลูกพี่สู้เขานะนี่ไม่คุณทำไมคือเราก็ดีท่าทางก็ดีแต่ไม่น่าเป็นคนปากคอล่อลายเธอรู้ไหมเธอกล้ามาขวางทางใครเอาไว้ถ้าพวกเธอได้รู้จักชื่อฉันก็ไปแล้วนะคิดค้างเธอจะต้องหนาวทันทีเลยนี่ฉันจะหนาวทำไมพ่อแม่จะขายน้ำแข็งหรือไงฉันถึงจะหนาวเนี่ยลูกพี่ขำไรออกความคิดเห็นหน่อยก็ไม่ได้ไม่ขายฉันจะหนาวได้ไงฟังให้ดีนะโหดเหรอฉันนี่ในนามของขุนโจรกฤษณะช่วยขำคุณโจรกฤษณะเหรอโอ้ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกเราก็ไม่รู้เป็นขุนโจรขุนโจรกฤษณะเลยอ่ะแหมกลัวตายแหละโอ้นี่ปากที่บอกว่ากลัวแต่ท่าทางไม่เหมือนเลยทำไมฉันไม่กลัวใหญ่มาจากไหนทำไมฉันต้องกลัวด้วยเดี๋ยวชื่ออะไรบวมโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณป้าเล็กครับผู้หญิงอะไรชื่อบวมนี่หูปากตัวนี้ขอบคุณครับบวมเดินที่ไหนฉันแล้วอยากจะเจอจังเลยสงสัยจำบวมครับบวมขอบคุณครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นว่าบวมหูปากตัวนี้ขอบคุณครับชื่ออะไรบวมเดินที่ไหนฉันทำไมฉันต้องบอกด้วยฉันไม่อยากจะบอกใครหรอกว่าฉันชื่อปานันโอ้โหที่แท้ก็ชื่ออะไรชื่ออีหนันเนี่ยหุบปากตัวนี้คนแถวย่านบ้านเนี้ยมีใครไม่รู้จักมั่งคุณปานันลูกสาวคุณหญิงหนอดทิ้งน้องหน่อยชื่อน่ากลัวซะด้วยคุณหญิงหนอดทิ้งน้องหน่อยทิ้งน้องหน่อยด้วยเดี๋ยวปากดีนะบ้านนี้เขาตั้งกันแปลกๆนี่จะเพิ่งรีบไปไหนเลยทำไมอยู่คุยด้วยกันสักแป๊บหนึ่งได้หรือเปล่าไม่ได้ฉันจะรีบไปทุระฉันจะไปเที่ยวหลีกทางฉันเลยเละแต่ฉันบอกไม่ไปไงก็ฉันจะไปแล้วโอ้โหเอาละค่ะลูกพี่จะโหดลูกพี่จัดการทั้งสองคนเลยฉันไม่ว่างกฤษณะขุนโจรที่จะมาย้อนความรักที่ใจของพี่มีที่พักจงรับเพื่อแพ้จนนี้ขอขาดใจจะรักเป็นเนื้อหรอหัวใจให้เก็บได้ยินหัวใจที่ด้วยเล็บให้ใจพี่เจ็บเป็นแผลอย่าให้ใจพี่ต้องยับให้น้องจงรักดูแลฉันไม่สนใจหรอกอยากจะยอมความรักยอมสิ่งนี้ก็คือเรื่อง
พี่ชายสนใจ มันจะมากไปแล้วนะ ลูกพี่ฉันผู้ปรับเลย ถึงพี่เป็นการหากินแต่ก็มีศีลมีธรรม จริง ไม่ชุดผู้หญิงเป็นข้าไปยำพี่ไม่เคยทำเรื่องแย่ เห็นฉันทำยึกยักคงไม่รู้จักอ่อนโยนชอบทำบาปหยาบล้านฉันกลัวทุกจนตาแหล ตายแล้วฉันผู้ปรับ คุณน่ากลัวพี่ไม่ใช่โจรตาแหลแต่ชอบแต่เรื่องรัก อย่ามาขู่เข็นเสียให้ยาก ทำไม รู้ไหมฉันปากตำเยือ ดูแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เลี้ยงปานาน ลูกล่า ใจ เลยเนาะ แต่คนมีศักดินามาจากผู้จนล้นตัณหาประเดี๋ยวจะด่าไล่แหก ฉันไม่ไป เฮ้ย ว่าไงครับลูกพี่ ดูดิเราเสียเปรียบเราอยู่คนเดียวผู้หญิงอ่ะ ใจกล้าหน้าด้านเหลือเกินลองดู เป็นโสดมานาน เป็นโสดมานาน เดี๋ยววันนี้นะจะสละโสด กลุ่มข้างหน้านี่เหรอ เดี๋ยวดู แต่ลูกพี่ต้องมูนไป ถึงพี่จะเป็นจอนก็เที่ยวปล้นจูบแก้ม ไหวไหมเนี่ยไหว แม่พี่เพียงขอแต่งแต้มที่สองแก้มยิ้มแต้ ไอ้ ม หืนฉันทำยึกยักหืนก็คงรักไม่ลง หื่นกับบวมคู่กันมัน ขอเอาจมูกดองดอง ได้ยินแต่ จูบเพื่อส่งกระแสขอเอาจมูกเข้าไปเจาะ ฉันต้องเกาะเขาแจ้ง